คอนโดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมีชื่อว่า The Strand ทองหล่อนะฮะซึ่งที่นี่เป็นคอนโดหรูติดรถไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะสร้างเสร็จในปี 2021 นี้เลยนะครับคำว่าคอนโดติดรถไฟฟ้านี้เป็นคำที่ผมใช้ไม่บ่อยนะเอาจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้มีหลายที่นักที่มันจะคู่ควรกับคำนี้เท่าไหร่แต่สำหรับ The Strand เนี่ยทำเลเขาพิเศษมากคือเขาอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเนี่ยวัดจาก Google Map ประมาณ70 เมตรเท่านั้นเองแล้วก็ผมลองเดินจากรถไฟฟ้ามาที่ตึกเนี้ยใช้เวลาเพียงแค่37 วินาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าใกล้มากนะครับและถ้าเกิดที่นี่ไม่เรียกว่าติดรถไฟฟ้าก็ไม่รู้ว่าที่ไหนติดรถไฟฟ้าแล้วนะฮะและด้วยความที่ทำเลเขาพิเศษขนาดนี้ทำให้ราคาของที่นี่ก็สูงมากด้วยนะครับราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรของตึกนี้อยู่ที่ 400,000 บาทต่อตารางเมตรแล้วนะครับทำให้ห้องวันเบดที่เล็กที่สุดของที่เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่18 ล้านบาทเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทั้งหมดของตึกนี้แล้วจะบอกว่าที่นี่เขาแต่งสวยมากด้วยไปชมกันตัวตึกของ The Strand นะครับทุกคนที่นี่เขาจะเป็นคอนโดสูง30 ชั้นแล้วก็จะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดประมาณสัก1 ไร่ครึ่งกว่าทั้งตึกเนี่ยมีจำนวนยูนิตทั้งหมดอยู่ประมาณ188 ยูนิตแล้วก็จอดรถได้204 คันเป็นการจอดรถแบบ Automatic Parking ชั้น 1 จนถึงชั้น 3 เนี่ยมันจะเป็นโซน Commercial Area นะครับที่จะมีร้านค้าต่างๆที่จอดรถจะอยู่บริเวณชั้น 4 กับชั้น 5 ส่วนชั้นพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 6 ขึ้นไปจนถึงชั้น 26 แล้วก็ชั้น 27 เนี่ยจะเป็นชั้น Main Facility ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและสุดท้ายชั้น 28 29 30 เนี่ยก็จะเป็นห้อง Penthouse ที่เป็นห้องพิเศษนะครับส่วนพื้นที่บริเวณตรงหน้าตึกตรงนี้นะฮะเขาจะทำเป็นโซนที่เขาเรียกว่า The Strand Park นะครับลักษณะคือตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่สีเขียวเล็กๆที่เขาจะแบบมีพวกโต๊ะเก้าอี้มีที่นั่งต่างๆปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับให้เราสามารถมานั่งเล่นใช้งานได้คอนเซปต์ตรงนี้คือเขาอยากให้มันเป็นพื้นที่แบบมีความกึ่งสาธารณะหน่อยคือไม่ใช่เฉพาะลูกบ้านใช้ได้แต่คนภายนอกก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะเขาอยากให้ตัวตึกนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้คนย่านทองหล่อแบบนี้ที่ไม่ได้เก็บไว้ให้เฉพาะลูกบ้านอย่างเดียวบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหมานั่งตรงนี้สงสัยมันต้องร้อนแน่เลยนะครับแต่ความจริงเนี่ยหลังจากที่ผมมาดูเนี่ยคือแดดมันจะมาลงเฉพาะช่วงเที่ยงกับบ่ายนิดเท่านั้นแต่เวลาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้ร่มเงาของตัวตึกแถวๆนี้นะครับทำให้สามารถใช้งานได้เกือบจะตลอดเวลาเลยถัดเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ที่เขาเปิดอยู่ใต้ตึกนะฮะอันนี้จะเป็นของร้านดาร์กแล้วก็เขาจะขายทั้งกาแฟขายทั้งอาหารในช่วงกลางวันนะครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเปิดเป็นบาร์ด้วยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตรงนี้มันจะมีทางเดินนะทุกคนที่เราสามารถเดินไปออกซอยสุขุมวิท 57 ได้ที่นี่จะมีทางเข้า2ทางคือเข้าจากฝั่งทองหล่อก็ได้หรือฝั่งซอย 57 ก็ได้ส่วนเหนือขึ้นไปจากด้านบนของร้านดาร์กเนี่ยตรงนี้ก็จะมีช็อปต่างๆนะฮะแต่ตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีร้านเฟอร์นิเจอร์ของ Boundary นะครับมีร้านอาหารที่ชื่อ Dream Loft นะครับแล้วก็จะมีร้านไวน์ที่เป็นออร์แกนิกไวน์ของร้าน Marshwood ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันในอนาคตทางเข้าของตัวตึกเนี่ยอย่างที่บอกไปมันจะมี2ทางนะครับสมมุติว่าเราเดินมาจากรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเข้าจากทางด้านหน้าแล้วก็เข้ามายังโถงลิฟต์แล้วกดลิฟต์ขึ้นไปในห้องเราได้เลยแต่สมมุติเราขับรถมาเราจะเข้าจากฝั่งสุขุมวิท 55 ก็ได้หรือสุขุมวิท 57 ก็ได้นะครับข้างหลังตรงนี้มันจะมีจุด drop off อยู่สามารถ drop ส่งกันตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้ามายังตัวล็อบบี้ตรงนี้แล้วก็ค่อยกดลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องเราอีกทีขึ้นมาที่ชั้น 27 นะครับชั้นนี้ทั้งฟลอร์เลยนะฮะมันจะเป็น facility ส่วนกลางของลูกบ้านนะครับที่เราสามารถมาใช้งานมาพักผ่อนตรงนี้ได้เขาจะเรียกโซนนี้ว่า The Clubhouse นะครับซึ่งเราเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอกับนี่ก่อนเลยสระว่ายน้ำความยาว 25 เมตรนะครับสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้เต็มที่แล้วก็รอบๆสระเนี่ยเขาจะมีพวกเดย์เบดมีพวกคาบาน่าวางเอาไว้นะฮะให้เราสามารถมานอนเล่นอาบแดดถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ได้แล้วก็เจ้าของโครงการเนี่ยเขาบอกเขาใช้เวลานานมากเลยนะในการที่จะหาวัสดุที่ทำให้สระว่ายน้ำเนี่ยมันดูเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะฮะซึ่งทำออกมาแล้วก็ดูสวยดีทีเดียวตรงนี้จะมีโซนที่แบบเป็นจากุซซี่พูลสามารถมานอนแช่น้ำได้ด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทางนี้จะเป็นโซนอินดอร์บ้างเผื่อใครไม่อยากเล่นน้ำเนี่ยตรงนี้เขาจะมีโต๊ะพูลนะฮะแล้วก็มีที่นั่งเล่นต่างๆสามารถขึ้นมาพักผ่อนทำกิจกรรมกับเพื่อนๆตรงแถวๆนี้ได้ส่วนสระเด็กนะครับสระเด็กเขาจะอยู่ตรงอีกมุมหนึ่งแยกไปอีกโซนหนึ่งซึ่งจะมีน้ำตกด้วยนะฮะแล้วสระเด็กมันจะเป็นสระอินดอร์สมมุติว่าเด็กๆเล่นน้ำอยู่อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมาดูแลอยู่รอบๆได้โดยที่ไม่เปียกฝนไม่ร้อนไม่เจอแดดเดินถัดเข้ามาอีกห้องนึงนะครับทุกคนห้องนี้มันจะเป็นห้อง Social Lounge นะครับ
ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับห้องรับรองที่แบบบางทีเราพาแขกมาที่นี่เราสามารถมาใช้ห้องนี้รับรองแขกเราได้เพราะว่ามันจะจัดเซตติ้งออกมาให้ดู proper หน่อยมีโซฟามีเก้าอี้วางไว้นะครับแล้วมันจะแบบเป็นโซนที่สงบไม่มีคนมารบกวนแล้วก็ด้านในสุดเนี้ยมันจะมีห้อง private dining ด้วยที่เป็นห้องรับประทานอาหารส่วนกลางนะครับเผื่อบางทีเราอยากจะเชิญเพื่อนๆมาที่บ้านมากินข้าวด้วยกันหลายคนหน่อยแล้วมีเชฟมาทำอาหารให้อะไรเงี้ยเราสามารถใช้ห้องนี้ทำสิ่งนั้นได้นะครับเพราะมันจะมีเตาไฟฟ้ามีที่ดูดควันมีเตาอบตู้แช่ไวน์อะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ให้หมดแล้วนอกจากนี้ในตึกนี้เขายังมี facility อื่นๆด้วยอย่างบนหัวเราเนี่ยมันจะเป็นห้องฟิตเนสเขาจะให้เป็นฟิตเนสขนาดพื้นที่ประมาณสัก100 กว่าตารางเมตรอยู่ติดกับห้องโยคะซึ่งในห้องฟิตเนสเนี่ยเขาจะใส่เครื่องออกกำลังกายของเทคโนจิมมานะครับซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของยี่ห้อนี้เลยนะฮะสามารถแบบออกกำลังกายไปด้วยดู Netflix ไปด้วยอะไรเงี้ยสามารถทำได้นอกจากนั้นตรงบริเวณชั้น2เนี่ยเขาจะมี business lounge นะครับที่เป็นห้องทำงานกับห้องประชุมนะฮะให้ลูกบ้านสามารถลงไปใช้ได้แล้วก็ที่ชั้น6เนี่ยจะมี playroom ด้วยนะครับเป็นห้องที่ใส่เครื่องเล่นเด็กเอาไว้ซึ่งจะอยู่ติดกันกับห้อง tutor room ซึ่งจะเป็นเหมือนกับห้องติวหนังสือเล็กๆที่เด็กๆก็สามารถใช้งานได้ด้วยสำหรับห้องแรกที่เราจะพามาดูนะครับจะเป็นห้องนี้ครับ one bedroom ขนาด50 ตารางเมตรนะฮะห้องนี้เป็นห้องไซส์เริ่มต้นของตัวโครงการราคาเริ่มต้นของที่นี่ก็เบาๆอยู่ที่ประมาณ18 ล้านบาทซึ่งถึงแม้ว่าห้องนี้มันจะเป็นห้อง one bed ที่ราคาสูงนะผมอยากจะบอกว่าฟังก์ชันการจัดการตกแต่งอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลงตัวทีเดียวแล้วผมว่าสมมุติว่าเราอยู่อาศัยกันคน2คนเนี้ยห้องนี้น่าจะอยู่ได้แบบอย่างจริงจังเลยเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเริ่มจากพื้นที่ครัวก่อนนะฮะตัวครัวเนี่ยเอาจริงๆทุกคนในห้อง one bedroom เนี่ยเราไม่ค่อยได้ทำอาหารอะไรกันอยู่แล้วแต่เขาก็มีให้มาเป็นเตาไฟฟ้ามีเตาอบอะไรแบบนี้แต่สาระสำคัญจริงๆมันคือพื้นที่เก็บของนะครับตรงนี้จะมีตู้เย็นอยู่นะครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของมีตู้เก็บของข้างบนได้นิดหน่อยข้างล่างตรงนี้ใส่พวกเครื่องล้างจานหรือเครื่องซักผ้าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีตู้ที่เป็นตู้ขนาดใหญ่อยู่นะฮะที่เราสามารถใช้มันเป็นพื้นที่เก็บของพวกของชิ้นสูงชิ้นใหญ่ๆที่นานๆเราใช้ทีหรือว่าพวกไม้กวาดอะไรแบบนี้ที่เราต้องการเก็บเพื่อความเรียบร้อยหรือว่าเราจะใช้เป็นตู้รองเท้าก็สามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมว่าเขาให้น้ำหนักมาเยอะดีคือโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวเนี่ยเขาให้มาไซส์ใหญ่หน่อยถึงแม้ว่าจะทานกัน2คนเนี่ยบางทีเรามีกับข้าวเยอะไงเราไม่ได้ทำอาหารทุกวันใช่ไหมแต่เรากินข้าวทุกวันดังนั้นบางทีเราต้องแบบวางของอะไรเยอะๆมันก็จะได้กินได้สะดวกนะครับส่วนพื้นที่ที่เป็นโซน living area เนี่ยโซฟานั่งดูทีวีเนี่ยเขาสามารถจัดให้มันนั่งได้ประมาณ 3-4 คนใส่โซฟาใส่ลาวน์แชร์มีโต๊ะกลางตรงกลางอะไรแบบนี้ให้มันพอที่จะสามารถรับแขกได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นบางทีเราต้องลงไปรับแขกที่อื่นมันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีห้องที่สามารถรับแขกบนห้องได้เลยมันก็โอเคกว่าแล้วสาระสำคัญจริงๆของห้องนี้คือกระจกครับกระจกของห้องนี้เขาจะได้เป็นกระจกตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยนะครับแล้วก็ความสูงฝ้าของห้องนี้มันอยู่ประมาณ3 เมตรซึ่งมันก็จะได้เป็นกระจกบานใหญ่มากนะครับมองเห็นวิวได้ชัดเจนได้แสงธรรมชาติเยอะแล้วก็สเปคของกระจกเนี่ยมันจะเป็นกระจกลามิเนตอินซูเลตโลอีนะครับเป็นกระจก3 ชั้นซึ่งจะลดเรื่องของความร้อนแล้วก็เสียงรบกวนไปได้เยอะมากสมมุติว่าผมเปิดหน้าต่างมันจะได้ยินเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามาพอสมควรเลยแต่พอปิดปุ๊บมันก็จะเงียบกริบเลยนะครับแล้วด้านข้างกันตรงนี้มันจะมีประตูอีกบานหนึ่งที่เปิดออกไปยังระเบียงได้ระเบียงเขาเข้าได้จากทั้งฝั่งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเลยแต่สาระสำคัญไม่ใช่ระเบียงหรอกมันคือตำแหน่งสำหรับวางคอมแอร์นะครับคอมแอร์เนี่ยเขาจะแขวนไว้บนฝ้าแบบนี้แล้วก็มีแบบกริลปิดสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ได้เพราะระยะฝ้าของเรามันสูงพอมันสูง3 เมตรปุ๊บเอาคอมแอร์ไปแขวนข้างบนเนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ให้อีกเยอะนะครับมันไม่ลงมาบังสายตาเราแล้วพอมันทำแบบนี้มันก็จะดูเรียบร้อยกว่าต่อมาก็จะเป็นพาร์ทของห้องนอนนะครับตัวห้องนอนเนี่ยจริงๆพื้นที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่เขาก็สามารถวางแบบเตียง king size 6 ฟุตไว้แบบนี้ได้นะครับเขาจัดเฟอร์นิเจอร์มาไม่ได้แน่นมากให้มันดูสบายๆหน่อยแต่ที่อยากจะพามาดูจริงๆคือห้องน้ำตัวห้องน้ำเนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทุกคนคืออย่างแรกเลยห้องนี้เป็นห้อง one bed ที่มีอ่างอาบน้ำนะครับโดยปกติคอนโดทั่วไปไม่ค่อยมีหรอกอ่างอาบน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำเนี่ยเขาจะวางอยู่ในตำแหน่งที่ติดกับผนังกระจกเข้ามุมแบบนี้นะฮะมันจะได้แสงธรรมชาติให้ห้องน้ำมันดูโปร่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถมองเห็นทีวีที่อยู่ข้างนอกได้ด้วยนะแล้วก็เขาดีไซน์ให้มันประหยัดพื้นที่โดยการรวมเอาฟังก์ชันของ shower box เนี่ย
มาอยู่ติดกับอ่างอาบน้ำแบบนี้เลยเพราะมันเป็นส่วนเปียกเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็กั้นด้วยประตูตรงกลางแบบนี้คือประตูเนี้ยมันจะเปิดเข้าก็ได้หรือมันจะเปิดออกแบบนี้ก็ได้นะครับให้มันประหยัดพื้นที่เวลาเราใช้งานและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าเขาทำได้ดีคือเคาน์เตอร์อ่างล้างมือนะครับที่เขาทำดีไซน์ของตัวเคาน์เตอร์เนี้ยให้มันยาวต่อเนื่องกันมาจนถึงด้านหลังของตัวโถสุขภัณฑ์ตรงนี้เลยนะครับทำให้เรามีพื้นที่สำหรับวางพวกของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยแล้วก็ใต้อ่างล้างหน้าเนี่ยเขาทำเป็นลิ้นชักเอาไว้ที่มันสามารถเก็บของเพิ่มได้อีกหน่อยแล้วมันใช้งานได้สะดวกดีนะครับโดยรวมๆเนี่ยสไตล์การตกแต่งของห้องนี้ทุกคนมันจะออกแนวแบบเรียบหรูหน่อยนะฮะคือเขาบอกว่าเขาตั้งใจให้มันฟีลเหมือนกับโรงแรมที่แบบเรามาพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าโทนสีอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบมีความคุมโทนดูเป็นฮาร์โมนีเดียวกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติบางคนบอกว่าไม่ชอบจริงๆเขามีการตกแต่งห้องตัวอย่างห้องอื่นๆไว้ให้ดูด้วยโดยเขาให้แบบดีไซเนอร์3คนเนี่ยมาตกแต่งห้อง3ห้องซึ่งออกมาแล้วหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวพาไปดูหน่อยสำหรับห้องแรกนะครับเขาจะแต่งโดยทีม Boundary ห้องนี้มันจะมีความแบบใช้โทนสีที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะมีความแบบเท่ๆคูลๆอะไรแบบนี้แล้วก็เส้นสายของในห้องนี้มันก็จะมีความคลีนมีความคมๆนะครับดูโมเดิร์นขึ้นมาแล้วเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใส่มาในห้องนี้มันจะเป็นพวกไอคอนิกพีซอะเหมือนกับเขาวางคาแรคเตอร์ว่าคนที่อยู่ห้องนี้เป็นคนชอบสะสมเฟอร์นิเจอร์เราจะเห็นเก้าอี้ของยี่ห้อโนนะครับที่ชื่อว่าวัสซิลี่แชร์เนี่ยวางอยู่ตรงกลางชั้นวางทีวีของยี่ห้อ USM นะครับซึ่งมันจะเป็นชั้นวางทีวีแบบโมดูล่าปรับเปลี่ยนได้โซฟาก็จะใช้ของยี่ห้อ Living Divani นำเข้าจากอิตาลีแต่ที่ผมชอบส่วนตัวคืออันนี้ครับโคมไฟนะฮะอันนี้จะเป็นโคมไฟที่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะดีไซเนอร์คนนี้คือชื่อว่า Michael Anastasiadis นะครับเขาจะออกแบบโคมไฟไว้หน้าตาหลากหลายรูปแบบเลยแล้วมันจะดูแบบโมเดิร์นมินิมอลแบบนี้ซึ่งแบบผมว่ามันเข้ากับห้องนี้มากส่วนห้องที่2นะฮะห้องนี้จะหน้าตาไม่เหมือนกันเลยทุกคนมูดคนละแบบเลยห้องนี้จะแต่งโดยทีมชนินฟิลของห้องนี้คือมันจะมีความแบบสแกนมีความแบบญี่ปุ่นหน่อยนะครับเขาบอกว่าสไตล์ของเขาเรียกว่าโมเดิร์นออร์แกนิกคือมีความโมเดิร์นแหละมีความคลีนแหละแต่ว่ารูปทรงหรือว่า texture มันจะใช้ของที่มันดูเป็นธรรมชาติเป็นไม้เป็นผ้าอะไรเงี้ยอันที่มันน่าสนใจก็จะมีโคมไฟเป็นโคมไฟ PH5 ของหลุยส์โพเซนจากเดนมาร์กหรือว่าโต๊ะกินข้าวที่เป็นโต๊ะพับได้กับอาร์มแชร์ของคาร์ล แฮนเซน& ซันนะฮะแล้วก็วางอยู่คู่กับโซฟาสีขาวที่มันดูแบบดูซอฟต์อันนี้จะเป็นของยี่ห้อเฟอร์เดริเชียนะครับทั้งหมดนี้มันก็จะแบบมีความแบบฮาร์โมนีซึ่งกันและกันดูอุ่นๆวอร์มๆหน่อยนะฮะน่าอยู่แต่จับไปมีแต่ของแพงนั้นเลยนะครับส่วนห้องที่3นะฮะห้องนี้จะแต่งโดยทีมวิลล่าวินาโตนะครับของพี่จิลวินาโตซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้จักนะฮะคนนี้เป็นคนทำบ้านให้กับคุณชมพู่อารยาแล้วก็พี่น็อตวิสรุตนะครับซึ่งห้องนี้เขาจะแต่งออกมาเป็นสไตล์คอนเทมโพรารีคลาสสิกเอลิเมนต์รวมๆเนี่ยมันจะยังดูเป็นคลาสสิกอยู่สังเกตได้จากผนังที่เขากรุไม้ใส่คิ้วใส่บัวอะไรเข้ามานะครับหรือกรอบประตูที่ตกแต่งด้วยหินอ่อนอะไรแบบนี้นะพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความโมเดิร์นมาใส่ให้มันดูคอนทราสต์กันแล้วมันก็ดูไม่คลาสสิกจนเกินไปแล้วก็เขาจะเล่นกับเรื่องสีนะครับคือพวกผนังอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีขาวหมดเลยแต่พวกเฟอร์นิเจอร์เขาจะใส่อันที่มันดูมีสีสันขึ้นมาเช่นโซฟาสีฟ้าพรมสีส้มต้นไม้สีเขียวโคมไฟสีแดงอะไรแบบนี้นะฮะให้ห้องมันดูมีลุคเล่นมีมิติมากขึ้นการที่เขาทำให้ดูทั้ง3ห้องนี้คือเขาอยากจะบอกเราว่าจริงๆห้องที่เราซื้อเนี่ยเราสามารถแต่งให้มันเป็นสไตล์ไหนก็ได้ตามใจเรานั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ไปเลือกอันที่คุณชอบต่อมานะครับเราจะพาไปดูห้อง 2 bed กันบ้างนะครับห้องนี้จะเป็นห้องขนาด107ตารางเมตรราคาขายอยู่ที่46ล้านบาทนะครับแต่ห้องนี้มันเป็นห้องตัวอย่างที่เขาขายพร้อมตกแต่งเลยให้เฟอร์นิเจอร์ไปด้วยแต่ถ้าเกิดใครแบบซื้อเป็นพวกห้องเปล่าอะไรแบบนี้ราคามันก็จะดรอปลงมากว่านี้อีกนิดหน่อยห้องนี้เวลาเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงกลางที่มันเป็นอันใหญ่ๆแบบเป็น Open Plan ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันเป็น Living Dining แล้วก็ Kitchen เนี่ยรวมอยู่ด้วยกันในห้องใหญ่ห้องเดียวเลยสไตล์การตกแต่งเนี่ยเขาจะเน้นโทนสีขาวสีเบจนะครับให้ห้องมันดูสว่างแล้วก็จะตัดด้วยพวกพร็อพพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันเป็นสีดำนะครับให้มันดูคอนทราสต์กันนะซึ่งผมว่าสไตล์เนี้ยหลายๆคนน่าจะชอบนะเพราะว่า
มันดูยูนิเซ็กซ์ดีมันคือแบบผู้ชายก็ชอบได้ผู้หญิงก็ชอบได้ตำแหน่งของห้องนี้มันจะเป็นจุดที่อยู่เป็นห้องมุมพอดีมันจะได้แสงธรรมชาติ2ฝั่งแล้วพอเขาใส่ผนังกระจกอันใหญ่มาเนี่ยมันเลยทำให้ห้องนี้มันดูสว่างมากเพราะมันได้แสงธรรมชาติปริมาณมากนะครับแล้วจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับห้องนั่งเล่นมีโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีนั่งคุยกันอะไรแบบนี้นะครับตำแหน่งที่เขาจะติดทีวีเนี่ยมันคือผนังฝั่งนี้แหละแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใส่มาเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันมีเฟรมสีดำๆแปะอยู่ตรงผนังอะไรแบบนี้เขาเลยใส่เป็นเหมือนกับเป็นอาร์ตพีซสีขาวๆมาเป็นเฟรมอันใหญ่นะครับซึ่งผมดูแล้วมันเข้ากับผนังที่มันเป็นผนังสีเบจได้ดีแล้วก็จัดออกมาได้ลงตัวมากๆส่วนฟังก์ชันครัวของห้องนี้นะครับเมื่อเทียบกับห้อง one bed เนี่ยขนาดเขาจะใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับสามารถประกอบอาหารแล้วก็นั่งทานอาหารได้อย่างจริงจังมากขึ้นตรงกลางเนี่ยเขาจะใส่เป็น kitchen island ไว้ที่เขาจะมีเก้าอี้สตูมา2ตัวตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็น breakfast bar ที่แบบเราสามารถแบบกินอาหารเช้าแบบเร็วๆก่อนออกไปทำงานได้นะฮะแบบไม่ได้อยากจะนั่งที่โต๊ะกินข้าวอะไรแบบนี้ใช้ตรงนี้ได้ด้านหลังตรงนี้เขาจะใส่มาเป็นเคาน์เตอร์ครัวขนาดยาวอันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าของแก๊กเกนาวแล้วก็ซีเมนส์แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่พวกเครื่องล้างจานได้นะครับส่วนตู้เย็นก็จะวางอยู่ทางฝั่งนี้โต๊ะกินข้าวเนี่ยเขาจะให้มาเป็นโต๊ะกินข้าวขนาด4ที่นั่งนะครับซึ่งผมว่าแมทช์กับขนาดของห้องนี้ดีนะเผื่อบางทีเรามีเพื่อนมาบ้านเราก็สามารถมีที่นั่งกินข้าวด้วยกันในห้องนี้ได้ต่อมานะครับเราจะพามาดูห้องนอนเล็กกันบ้างซึ่งตอนนี้เขาจัดออกมาเป็นห้องสำหรับเลี้ยงเด็กอ่อนนะฮะเลี้ยงเบบีก็จะมีแบบมีเตียงเด็กนะครับใส่โมบายกุ้งกิ้งเอาไว้มีตู้เสื้อผ้าอยู่มุมนึงตู้เก็บของอยู่อีกมุมนึงนะครับแล้วดูอันนี้สิครับดูน้องแกะคนนี้สิเนี่ยเป็นเก้าอี้เด็กนะฮะน่ารักมากเลยแล้วก็ความจริงห้องนี้จริงๆเราไม่ต้องจัดแบบเป็นเลี้ยงเด็กอ่อนก็ได้เราสามารถใช้เป็นห้องสำหรับเลี้ยงเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังมีพื้นที่เหลือให้เราสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบอื่นๆได้อีกและฟังก์ชันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะครับห้องนี้หลักๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนใช้เป็นห้องนอนแหละตรงกลางเนี่ยจะวางเป็นเตียง king size เอาไว้นะฮะปลายเตียงแขวนทีวีได้แต่อยากจะให้ดูการตกแต่งนิดนึงที่เขาทำหัวเตียงเป็นแบบหัวเตียงทรงสูงๆแบบนี้แล้วมาวางอยู่คู่กับโคมไฟที่มันเป็นทรงสูงๆเหมือนกันดูแล้วมันรับกันดีเข้ากันดีสิ่งหนึ่งที่ห้อง 2 bed จะได้เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับห้อง 1 bed เนี่ยคือพื้นที่เก็บเสื้อผ้านะครับเราจะได้ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็เหนือตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะเว้นสเปซไว้อีกนิดนึงเพื่อเก็บพวกของที่มันไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าเดินทางหรือแบบเรามีพวกกล่องอะไรต่างๆก็เก็บไว้ข้างบนได้แล้วติดกันตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำซึ่งฟังก์ชันของห้องน้ำเนี่ยก็ใกล้เคียงกับห้อง 1 bedroom เลยนะครับโอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยสำหรับ The Strand ทองหล่อนะฮะสำหรับบทสรุปของที่นี่ก็ต้องบอกว่าที่นี่ทำเลเขาดีจริงนะครับคำว่าคอนโดติดรถไฟฟ้าทองหล่อมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนึกออกปะสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยากใช้รถอยากเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนั่งรถไฟฟ้าใช้ชีวิตแบบคนเมืองหน่อยนะครับผมว่าที่นี่ก็ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันเดินไปสถานีแค่แบบไม่ถึง1 นาทีอ่ะด้วยความที่ทำเลเขาดีขนาดนี้ราคามันก็เลยสูงตามตัวไปด้วย 400,000 บาทต่อตารางเมตรนี่คือถ้าเกิดเรามีเงินซื้อที่นี่ได้อ่ะก็คือแทบจะซื้อได้เกือบจะทุกที่ทั่วประเทศเนี้ยทีนี้มันก็เหลือแต่ว่าเราอ่ะชอบไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยในทำเลทองหล่อหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้คงต้องไปเลือกกันเอาเองถ้ามาพูดถึงตัวตึกบ้างสิ่งที่ผมชอบมีอยู่2อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกคือ Facility ที่เขาให้มาค่อนข้างจะเยอะทีเดียวทั้งสระว่ายน้ำมี Lounge มีพื้นที่ให้ใช้งานเยอะแยะเลยแล้วเขาจัดมาเป็นฟิลแบบรีสอร์ทชิลๆแบบนี้แล้วมันก็น่าจะเพียงพอกับจำนวนลูกบ้านที่ไม่ได้มีเยอะมาก180กว่าห้องนะครับแล้วชั้นล่างเนี่ยมันก็จะมีพวกช็อปพวกร้านอาหารด้วยซึ่งมันก็น่าจะเหมาะกับคนที่แบบชอบไลฟ์สไตล์คนเมืองหน่อยสังสรรค์หน่อยพาเพื่อนมาบ้านอะไรแบบนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือสไตล์การตกแต่งของที่นี่ผมว่าที่นี่เขาเทสดีนะไม่ว่าจะเป็นในห้องภายนอกส่วนกลางการเลือกใช้วัสดุดีไซน์ของตัวตึกอะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูสวยแบบอยู่ได้นานอ่ะแล้วมันน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่ที่ชอบอะไรแบบสไตล์ประมาณนี้นะครับมันโฟโตจีนิกอะถ่ายรูปสวยแต่มันก็จะมีเรื่องที่มันเป็นข้อจำกัดของที่นี่เหมือนกันคือที่เนี่ยเขาเน้นห้อง1 bed เยอะห้อง1 bed เนี่ยไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมมันอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้อยู่แบบประจำถาวรหรืออาจจะเหมาะกับคนที่ซื้อไปปล่อยเช่าอะไรแบบนี้แต่คนที่อาจจะอยากอยู่ที่นี่แบบจริงๆจังๆเลยอ่ะเขาอาจจะอยากได้ห้องที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นห้อง 2 bed เป็นห้องเพนท์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็มีขายแต่มันไม่ได้มีให้เลือกเยอะมากดังนั้นก็ต้องรีบหน่อยก่อนที่มันจะหมดอันนี้ก็จะเป็น The Strand ทองหล่อนั่นเองนะฮะว
วันนี้บุมทลิตก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในที่ถัดไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ